ทริปโหดๆในฤดูร้อนนิวซีแลนด์เส้นแทร็กที่ไม่ควรพลาดต้องมาสักครั้งซิลลี่ทรานส์มุลเลอร์ฮัทและสุดท้ายไปกันที่คีย์พอยต์ค่ะสวัสดีเรายังอยู่กันที่นิวซีแลนด์ค่ะ EP ที่แล้วเราขึ้นไปตามเส้นทางนี้ค่ะจุดหมายคือฮุกเกอร์วิลเลจส่วนวันนี้เราจะไปตามเส้นทางนี้นะเส้นทางสิ้นสุดตรงจุดที่พักมุลเลอร์ฮัทค่ะแต่วันนี้เราจะไปถึงแค่จุดชมวิวมุลเลอร์ฮัทนี่คือจุดเริ่มเดินวันนี้เราจะลุย3เส้นทางในวันเดียวค่ะเราจะตรงไปซิลลี่ทรานส์ต่อด้วยมุลเลอร์ฮัทแล้วค่อยกลับมาคีย์พอยต์ค่ะสิ่งจำเป็นสำหรับวันนี้คือเสื้อกันลมกันหนาวรองเท้าเดินป่าเดินหิมะ trekking pole แล้วก็อาหารมื้อกลางวันค่ะเดินขึ้นมาประมาณครึ่งชั่วโมงก็จะเจอวิวแรกตื่นเต้นตั้งแต่เห็นวิวแรกเลยต้องแวะถ่ายรูปกันหน่อยค่ะนี่เป็นวิวระหว่างเส้นทางค่ะรอบๆจะเป็นวิวภูเขาน้อยใหญ่สลับกันยอดเขาจะมีหิมะปกคลุมอยู่เล็กน้อยเนื่องจากเรามาในฤดูร้อนอากาศค่อนข้างอบอุ่นแล้วในการวางแผนเดินทางควรตรวจสอบสภาพอากาศก่อนถ้ามาในฤดูหนาวการเดินบนน้ำแข็งค่อนข้างอันตรายจุดนี้เราเห็นเมาท์คุกและเมาท์เวกฟิลด์ได้ชัดเจนเลยค่ะจากจุดทางแยกไปซิลลี่ทรานส์จะเป็นบันไดขั้นเล็กๆ 2,000 กว่าขั้นค่ะขนาดบันไดก็ประมาณคน2คนเดินสวนกันค่ะฤดูร้อนของที่นี่คือพฤศจิกายนถึงพฤษภาคมเราเดินทางในช่วงเดือนธันวาคมทะเลสาบจะเป็นสีโคลนเนื่องจากหิมะที่ละลายลงมาจากภูเขาค่ะถ้าเรามาในช่วงฤดูหนาวจะเห็นน้ำเป็นสีฟ้าค่ะหลังจากเดินมา2ชั่วโมงผ่านบันไดมา 2,000 กว่าขั้นและข้ามสะพานไม้เล็กๆนี้ไปก็จะเป็นจุดชมวิวซิลลี่ทรานส์เดินต่อไปอีก200เมตรตรงนั้นจะมีโต๊ะมีที่นั่งไว้บริการนักท่องเที่ยวค่ะถ้าเรามาถึงจุดนี้ในช่วงที่ลมไม่แรงวิวภูเขาด้านหลังจะสะท้อนบนผิวน้ำตรงจุดนี้ถือว่าเป็นจุดไฮไลท์อีกจุดหนึ่งของซิลลี่ทรานส์เลยค่ะส่วนทางนี้ก็จะเห็นวิวเมาท์คุกทะเลสาบฮุกเกอร์เมาท์เวกฟิลด์และทะเลสาบมุลเลอร์ค่ะเพื่อเราขึ้นมาถึงแล้วจุดหมายของชีคือซิลลี่ทรานส์ค่ะปกติชีไม่ได้เป็นสายแทร็กสายเทรลแต่ตั้งใจมาที่นี่เพราะวิวสวยมากอยากมาเห็นด้วยตัวเองและชีก็ทำสำเร็จค่ะเพื่อนๆเราจะกลับลงไปก่อนส่วนเราจะไปให้ถึงจุดชมวิวมุลเลอร์ฮัทค่ะและนี่ก็คือซิลลี่ทรานส์ในฤดูร้อนเราพักเหนื่อยและชื่นชมกับวิวที่อยู่ตรงหน้าก่อนจะไปลุยกันต่อให้ถึงมุลเลอร์ฮัทระยะทางข้างหน้าอีก2กิโลเมตรกว่าๆนะใช้เวลาประมาณ 1-2 ชั่วโมงแล้วแต่การเดินของแต่ละคนค่ะตรงนี้เป็นจุดแยกจากซิลลี่ทรานส์ข้ามเนินเขาลูกนี้ไปประมาณ2ชั่วโมงก็จะเป็นทางน้ำแข็งค่ะผ่านเขาลูกนี้ไปก็ไม่ได้เป็นทางเดินสบายๆเหมือนที่ผ่านมาแล้วนะมีปีนป่ายบางช่วงทางค่อนข้างเดินยากคนที่เพิ่งเริ่มเดินยังไม่ค่อยมีประสบการณ์แนะนำว่าควรมีเพื่อนไปด้วยนะคะหลายคนเดินมาถึงจุดนี้แล้วต้องเดินหันหลังกลับเพราะไม่ได้เตรียมรองเท้าสำหรับเดินหิมะมาส่วนเราเลือกไปต่อเพราะอยากเห็นความงดงามของธรรมชาติบนนั้นค่อยๆเดินลุยน้ำแข็งขึ้นไปสุดท้ายเราก็ไปถึงระยะทางจากจุดเริ่มต้นจนถึงตรงนี้ประมาณ5กิโลเมตรกว่าๆนะ ต
รงหน้าเราคือเมาส์เซฟตันซึ่งจะต้องเทรลอีกเส้นหนึ่งใช้เวลา 2-3 วันจะมีหลายเส้นทางให้เลือกแล้วแต่ว่าจะเลือกเส้นไหนซึ่งนั่นต้องใช้ความชำนาญและอุปกรณ์ที่ครบในการที่จะปีนขึ้นไปสู่ยอดเขาค่ะลมค่อนข้างแรงเลยค่ะตรงนี้เป็นที่โล่งกลางหุบเขาค่ะเราค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาผ่านเส้นทางดินหินขั้นบันไดมาหนักสุดตรงทางน้ำแข็งพอเจอปลายทางที่งดงามแบบนี้คุ้มค่ากับระยะทางของวันนี้แล้วค่ะข้างบนยังไปต่อได้อีกนะเป็นฮัทสำหรับพักค้างคืนค่ะแต่ต้องจองล่วงหน้าก่อนเราจองที่พักไว้ข้างล่างวันนี้เรากลับไปพักข้างล่างค่ะไม่ได้ไปต่อข้างบนก็จะเป็นที่พักกลางหุบเขาค่ะก็จะเป็นวิวโล่งๆกลางหุบเขาดูเหมือนจุดที่สวยที่สุดของเส้นทางก็น่าจะอยู่ตรงนี้แล้วค่ะเป็นจุดที่เห็นวิวภูเขาเห็นเมาส์คุกเมาส์เซฟตันฮุกเกอร์เลคและมุลเลอร์เลคค่ะตรงนี้เห็นวิวในมุมสูงได้360องศาเลยยอดเขาที่เห็นอยู่ไกลๆข้างหลังคือเมาส์คุกนะตรงทางน้ำแข็งก่อนที่จะขึ้นมาถึงจุดชมวิวตรงนั้นค่อนข้างอันตรายนะคะเราใช้วิธีเดินย่ำรอยเท้าคนก่อนหน้าค่ะเพราะเรามองไม่ออกเลยว่าตรงไหนเป็นทางเรียบหรือเป็นร่องหินเดินพลาดไปอาจจะทำให้ล้มแล้วก็บาดเจ็บได้เราก็เกือบจะล้มไปหลายรอบเหมือนกันเดินมาได้ขนาดนี้อยากจะให้มาเห็นสภาพรองเท้าข้างในนี่คือเปียกหมดเลยนะแต่ยังไงก็มาแล้วอ่ะเนาะอยากจะขึ้นมาให้ถึงตรงนี้เป็นเส้นทางที่เราหาข้อมูลมาสักพักแล้วค่ะแล้วก็เลือกเดินทางในช่วงฤดูร้อนเรียกได้ว่าเป็นเส้นทางยอดนิยมอีกเส้นหนึ่งในนิวซีแลนด์ที่ต้องมาสักครั้งค่ะเราใช้เวลานั่งพักและชื่นชมมูลค่าให้เต็มที่อีกสักพักเรากำลังจะเดินลงแล้วค่ะแล้วก็มองหาทางเดินลงตรงนี้คือทางเดินขึ้นไปบนฮัทเพื่อไปพักค้างคืนค่ะซึ่งต้องเดินขึ้นอีกประมาณครึ่งชั่วโมงถ้าจะไปพักที่ฮัทต้องจองล่วงหน้าหรือจะกางเต็นท์ของตัวเองก็ได้นะระหว่างนั่งดูทางเดินลงก็เห็นมีคนเล่นสไลเดอร์ด้วยค่ะกำลังสไลด์ลงกันอยู่ตรงโน้นเห็นไหมคะอยากลองสไลด์ลงบ้างอะนอกจากรองเท้าที่เปียกแล้วก้นก็น่าจะเปียกด้วยหลังจากเดินลงมาอีกนิดนึงก็จะเป็นหิมะเราอาจจะสไลด์ลงกำลังหาวิธีลงที่ปลอดภัยอยู่ค่ะคิดว่าจะค่อยๆเดินลงแต่ก็เสี่ยงที่จะล้มได้ถ้าจะสไลด์ลงก็เสี่ยงที่จะถลายออกนอกเส้นทางค่ะลองไปดูทางสไลด์ลงของคนอื่นที่ลงไปก่อนเลือกทางที่มีรอยสไลด์ลงซ้ำน้อยที่สุดจะได้ไม่ลื่นเกินไปเลือกได้แล้วก็ไปกันเลยสนุกดีค่ะไม่น่ากลัวอย่างที่คิดอยากขึ้นไปเล่นอีกรอบเลยอะแต่ต้องเดินลงแล้วแหละเพื่อนๆเราน่าจะเดินลงไปถึงข้างล่างแล้วเดินลงไปหน่อยก็สิ้นสุดทางน้ำแข็งแล้วแพลนให้ดูทางที่ลงมาอีกทีค่ะไปต่อกันค่ะเดินกลับไปทางเดิมประมาณ1กิโลเมตรกว่าก็จะถึงซิลิทรานส์นี่เป็นทางเดินลงหลังจากผ่านซิลิทรานส์แล้วเป็นทางเดียวกันกับที่เดินขึ้นมานั่นแหละ
ซึ่งก็คือบันได 2,000 กว่าขั้นทางเดินบางช่วงจะแคบถ้ามีคนเดินสวนขึ้นมาก็ต้องผลัดกันหลบเฮ้ยยังมีคนเดินสวนขึ้นมาด้วยเขาน่าจะไปพักข้างบนแหละโหรู้งี้เราน่าจะเดินให้ถึงฮัทเสียดายอ่ะเพราะถ้าเดินจากจุดชมวิวก็แค่อีกครึ่งชั่วโมงเองตอนแรกก็คิดว่าเป็นคนสุดท้ายที่เดินลงและคงไม่เจอใครระหว่างทางแล้วไม่คิดว่าจะมีใครขึ้นไปอีกในเวลานี้หลังจากหยุดพักเหนื่อยเดินอีกประมาณ3 กิโลเมตรก็จะถึงข้างล่างแล้วแหละตอนลงค่อยสบายหน่อยตอนขึ้นก็เหนื่อยเอาเรื่องอยู่นะแต่ถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวเส้นทางนี้จะมีหิมะปกคลุมก็จะทำให้เดินยากขึ้นไปอีกต้องเตรียมร่างกายอุปกรณ์เครื่องดื่มอาหารต้องเตรียมให้เพียงพอระหว่างการเดินทางค่ะและภูเขาทั้งหมดที่เราเห็นก็จะเต็มไปด้วยหิมะฤดูหนาวก็จะได้วิวอีกแบบนึงแต่จะใช้เวลาในการเดินทางมากขึ้นเป็นความท้าทายของนักเดินเทรลซึ่งต้องใช้ความชำนาญในเส้นทางค่ะเราใกล้ถึงจุดแยกแล้วค่ะทางแยกที่จะไปคีย์พอยต์เดินต่อไปอีก15 นาทีค่ะเรายังพอมีเวลาเหลือยังไงก็มีโอกาสมาแล้วเก็บให้ครบทั้ง3 เส้นทางเลยแล้วกันค่ะถึงแม้คีย์พอยต์จะเป็นระยะทางสั้นๆแต่ด้วยเส้นทางที่คดเคี้ยวผ่านหุบเขาเราถึงได้เห็นวิวที่สวยงามไม่แพ้เส้นทางอื่นๆเลยเดินเข้ามานิดนึงก็จะมีที่นั่งพักสำหรับนักท่องเที่ยวค่ะข้างหน้าเราก็จะเป็นวิวของทะเลสาบมุลเลอร์บริเวณนี้มีรั้วลวดหนามและป้ายคำเตือนให้ระมัดระวังหินสไลด์ห้ามเดินออกนอกเส้นทางข้างหลังนั่นคือเมาส์เซฟตันค่ะเมื่อปีพ.ศ. 2438 เอ็ดเวิร์ด ฟิตเจอรัลด์และมาติอัส ซูบิเกนกลายเป็นนักปีนเขากลุ่มแรกที่ไปถึงยอดเขาเซฟตันพวกเขาดิ้นรนขึ้นไปบนหน้าผาน้ำแข็งถูกก้อนหินที่พังทลายลงมาเกือบจมหายไปจนกระทั่งพวกเขาไปถึงยอดเขาถึงได้รู้ว่าอีกด้านหนึ่งของภูเขานั้นไม่ได้สูงชันปัจจุบันนักปีนเขาจึงใช้เส้นทางด้านตะวันตกซึ่งจะไปถึงยอดเขาเซฟตันได้ง่ายกว่าตั้งแต่นั้นมาเส้นทางนี้ก็เริ่มเป็นที่รู้จักมากขึ้นเป็นเส้นทางที่เป็นจุดหมายของหลายๆคนค่ะวันนี้เราใช้เวลาสำหรับเส้นทางไปกลับประมาณ10 กิโลเมตรหรือประมาณ8 ชั่วโมงนะเมนจี้ทาวเวลวินเลิฟทำได้ครบจบตามเป้าหมาย3 เส้นทางวันนี้ในนิวซีแลนด์ค่ะและยังมีอีกหลายเส้นทางรอให้เราไปถึงออกมาพบเจอเรื่องสนุกในโลกที่มันเหน็ดเหนื่อยกันเถอะค่ะ